ผมอยากใช้เวลาค่ำคืนนี้กับคุณคุณยังไม่ไปอีกฮะผมจะไปแต่ผมมีคำถามจะถามคุณยังมีอะไรเหลือให้ถามอีกคุณรักผมไหมใครจะรักคนหลอกลวงอย่างคุณแต่คุณรักผมไหมล่ะความรักไม่ใช่เรื่องตลกนั่นไม่ใช่คำตอบของคำถามนี้จะไปหรือไม่ไปผมจะไปก็ต่อเมื่อคุณตอบผมก่อนนี่ฉันจะตะโกนนะตะโกนเลยสิฉันจะปลุกคนทั้งบ้านทำเลยตอนนี้มองเข้ามาในตาของผมบอกผมว่าไม่เคยรักผมบอกผมสิว่าคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อผมเข้าใกล้คุณพูดมาแค่ครั้งเดียวว่าแม้หลังจากใช้เวลาหลายวันกับผมคุณก็ยังเกลียดผมไม่มีคนชื่ออรุโนไทยซิงทั้งนั้นผมไม่ใช่เจ้าชายและผมไม่มีน้องชายฝาแฝดด้วยคนที่คุณเจอจะไม่มีใครเหมือนผมฉันเกลียดคุณที่สุดเลยฉันไม่สามารถรักคนหลอกลวงอย่างคุณได้หรอกนะที่ฉันยอมแต่งงานกับคุณก็เพราะว่าฉันคิดว่าคุณเป็นคนดีฉันชอบนิสัยของคุณนะแต่มันก็เป็นเรื่องโกหกทั้งเพคุณแสดงมาทั้งนั้นคุณไม่ชอบการแสดงงั้นเหรอตอนนี้ฉันไม่รู้สึกอะไรกับคุณอีกแล้วอยู่คนเดียวไปเถอะลีกไม่ได้เรื่องเลยนายมันขี้แพ้ฉันใช้เวลาไปตั้งมากมายกับงานแต่งงานปลอมๆของนายแต่ก็เปล่าประโยชน์เพียงเพื่อที่จะปกป้องคุณผมเลยยังไม่ได้บอกเทวิกาว่าคุณเป็นคนพาผมมาที่นี่ถึงนายจะไปบอกเธอก็ไม่เชื่อนายหรอกนะนายยอมรับว่าเป็นคนหลอกลวงเองเขาพิสูจน์กันแล้วว่านายผิดอะไรก็ตามที่นายพูดตอนนี้เทวิกาจะไม่เชื่อทั้งนั้นนายมันไร้ค่าและจะยังเป็นเช่นนั้นเธอจะแต่งงานกับผมแม้ว่าผมจะไร้ค่าคุณรอดูเธอคิดว่าผมเป็นคนหลอกลวงเธอคิดว่าผมโกหกเธอควรจะรู้ว่าผมเป็นใครมาดูกันว่านายจะทำอะไรได้บ้างจะสร้างปาฏิหาริย์อะไรได้บ้างแน่นอนว่าทำได้เพราะเธอสงสัยในศีลธรรมของผมผมจะเอาชนะเธออารมณ์และปัญญาของผมจะช่วยให้ผมชนะเธอได้บอกแม่สิว่าทำไมจ๊ะแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านเหรอคะเทวิกาปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเจ้าชายค่ะหมายความว่าหนูยังมีโอกาสกับเจ้าชายอยู่ที่เธอปฏิเสธก็เพราะเขาไม่ใช่เจ้าชายจริงๆใครจะไปอยากแต่งงานกับนักแสดงปากกัดตีนถีบอย่างเขาแม่ไม่ยอมให้ลูกไปแต่งงานกับเขาแน่แต่หนูรักเจ้าชายนะคะแม่นี่ลูกบ้าไปแล้วเหรอทำไมยังเรียกเขาว่าเจ้าชายอยู่อีกหนูไม่สนหรอกสำหรับหนูเขาคือเจ้าชายค่ะหนูไม่ได้รักเขาเพราะเขาเป็นเจ้าชายจากดินแดนใดทั้งนั้นน่ะหนูตกหลุมรักชายคนนั้นค่ะแม่ทำไมถึงอยากทำลายอนาคตตัวเองอยากแต่งกับเขาทำไมลูกไม่มีวันมีความสุขหรอกหนูไม่ต้องการเงินเพื่อที่จะมีความสุขเลยค่ะแม่หนูจะมีความสุขเมื่อหนูได้อยู่กับเจ้าชายหนูพูดเรื่องจริงนะคะหนูต้องการเจ้าชาย
แม้ว่าเขาจะปากกัดตีนถีบก็ตามเนี่ยหนูมอบใจให้กับเขาไปแล้วสัญญากับหนูสิคะแม่ว่าจะไม่ห้ามการแต่งงานของหนูกับเขานะคะแม่สัญญากับหนูว่าแม่จะให้หนูแต่งงานกับเขาได้โปรดค่ะแม่นะคะความสุขของลูกสำคัญที่สุดแม่จะห้ามลูกได้ยังไงขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะเชื่อฉันเทวิกาฉันก็แค่ความสุขของเธอนะฉันทำผิดพลาดไปแล้วแต่ไม่ต้องกังวลคราวนี้ฉันจะพยายามให้มากขึ้นเพื่อหาผู้ชายดีๆให้เธอเองฉันสัญญาฉันจะหาข้อมูลครอบครัวและภูมิหลังของเขาก่อนแล้วจากนั้นฉันก็ไปดึงเธอเข้ามาเอี่ยวเพื่อที่จะได้ไม่มีใครมาหลอกฉันได้อย่างว่ารุนอีกอย่าค่ะอย่ารับผิดชอบเรื่องใหญ่หลวงเช่นนี้ตอนอายุมากเลยค่ะถ้าคุณเครียดมากตอนแก่แล้วนะคุณจะตายไวฉันจะหาคู่ครองที่ดีให้ตัวเองฮะเธอยังใหม่ในเมืองนี้นะเธอไม่รู้จักใครเลยจะไปพบคนดีๆได้ยังไงหลังจากเดินทางไปหลายเมืองมาเดี๋ยวนี้เขาทำทุกอย่างผ่านเอเจนต์กันหมดแล้วฮะเอเจนต์น่ะคุณไม่เข้าใจเหรอแม่สื่อน่ะภาษาอังกฤษไงคะแม่สื่อน่ะฉันก็มีคนที่รู้จักอยู่คนนึงโทรให้มานี่นะของกำลังมาอยู่มีคนมาขอพบเทวิกาค่ะนั่นไงมาแล้วเออเอาเลยเหรออืม